บนโซเชียลแชร์เตือนว่าหมัดแมวอันตรายกัดคนถึงตายได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับหมัดแมวอันตรายกัดคนถึงตายได้จริงไหมครับสำหรับประเด็นนี้เนี่ยหมัดแมวไม่สามารถกัดคนจนคนตายได้นะครับที่พบมากก็ไม่ทำให้เกิดภูมิแพ้เป็นหลักก็มีอาการทางผิวหนังแต่ถ้ากรณีที่หมัดนำเชื้อจะทำให้เกิดโรคตามมาแต่ก็ยังไม่รุนแรงมากเท่าไหร่ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโรคที่รักษาได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าหมัดแมวกัดคนถึงตายเนี่ยเป็นไปได้ยากในทางทฤษฎีนะครับหมัดแมวนำโรคสู่คนได้ด้วยเหรอครับมี 2-3 โรคที่เป็นโรคสัตว์สู่คนนะครับอย่างเช่นบัตโตเนล่าเนี่ยเขาเรียก Cascade Disease เขาเรียกเป็นโรคแมวข่วนโรคนี้เป็นโรคหลักที่หมัดนำอีกอันนึงก็เป็นลิเคเซียไทฟีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของลิเคเซียฟิลี3โรคนี้เป็นโรคสัตว์สู่คนที่เกิดขึ้นได้จากทั้งหมัดกัดแล้วก็จากอุจจาระของหมัดไม่ได้หมัดทุกตัวที่จะติดเชื้อนี้ได้นะครับเรามีตัวเลขอยู่ว่าเราเคยไปเก็บหมัดแล้วก็เลือดแมวในวัดเพราะว่าในแหล่งที่มีการเลี้ยงสัตว์ปล่อยจำนวนมากอย่างเช่นในวัดหรือในเชลเตอร์มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่เจอโรคนี้ได้สูงกว่าแล้วโรคพวกนี้อันตรายแค่ไหนครับกรณีของคนที่ติดเชื้ออย่างเชื้อบัตโตเนล่าถ้ามีอาการไข้มีปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองโตบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่ไวหรืออ่อนไหวต่อเชื้อพวกนี้ถ้าได้รับเชื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะแสดงการรุนแรงแต่ที่พบก็ยังไม่ถึงตายนะครับเพราะว่าเป็นอาการที่พบแล้วก็ไปหาคุณหมอวินิจฉัยได้ทันก็ใช้ยาพอใช้ยาฆ่าเชื้อได้เชื้อพวกนี้ก็จะหายไปอาการก็จะหายไปเองโรคจริงๆเนี่ยไม่ถึงตายนะครับเพราะเป็นโรคที่รักษาได้ง่ายนะครับมักจะไม่ค่อยเห็นอาการชัดเจนมากเท่าไหร่เพราะว่าเรากินยาปฏิชีวนะค่อนข้างเยอะจะโดยเนื่องจากป้องกันหวัดเจ็บคอก็กินกันละเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สามารถทำลายเชื้อไปได้ระดับหนึ่งเพราะบางครั้งเนี่ยเรารักษาโรคอื่นอาจจะได้เป็นผลพลอยได้ว่าไอยาพวกนั้นมันก็ทำลายเชื้อที่ติดไปแล้วโดยไม่รู้ตัวได้นะครับแสดงว่าคนที่ติดเชื้อหรือโรคจากหมัดแมวก็ไม่ได้อันตรายใช่ไหมครับใช่ครับโรคนี้ไม่ได้ซับซ้อนเลยและเป็นโรคที่สามารถจะรักษาหายได้โดยสมบูรณ์ด้วยนะครับแต่จะรุนแรงบ้างในพวกที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันจะอันตรายกว่ายังไงครับคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังมากเพราะว่ากลุ่มโรคที่นำในหมัดเนี่ยเขาเรียก opportunistic เหมือนกันก็คือสามารถทำให้เกิดเชื้อรุนแรงได้ซึ่งปกติแล้วภูมิคุ้มกันนี้ก็มีส่วนในการที่ควบคุมเชื้อนี้ได้ระดับหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอยู่แล้วถ้ามาโดนหมัดที่มีเชื้อพวกนี้อยู่ในกัดพอมีเชื้อเข้าไปร่วมก็กลายเป็นโรคแทรกซ้อนดังนั้นคนที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันอยู่แล้วก็ควรระวังจะต้องเลี้ยงด้วยข้อจำกัดหลายอย่างเช่นเวลาสัมผัสสัตว์พวกนี้ต้องล้างมือให้เรียบร้อยหรือว่าเลี้ยงอยู่ในโซนที่เราดูแลเขาได้ 100% จริงๆถ้าเราเลี้ยงเลยที่อย่าเป็นสัตว์ปล่อยอย่างเช่นออกนอกบ้านได้เข้าออกได้อย่างเงี้ยอันตรายคือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยต้องระวังหลายอย่างมันจะไม่ได้เพียงแค่หมัดแมวเฉยสิ่งต่างที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสทำให้เกิดอาการรุนแรงได้หมดเลยส่วนคนปกติสุขภาพแข็งแรงแม้หมัดแมวจะไม่อันตรายแต่ก็อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ครับหมัดกัดเราเองเราก็แพ้การแพ้โดยสัมผัสเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะในน้ำลายหมัดมีสารพวกเป็นสารอะเลอร์จิกเยอะซึ่งสามารถทำให้เกิดการอักเสบของผิวหนังได้เราเคยได้ยินว่าเรามักจะแพ้ขนแมวแต่ความจริงเนี่ยมักจะมาจากน้ำลายหมัดส่วนกรณีที่เคยมีข่าวในไทยว่ามีเด็กนักเรียนเสียชีวิตเพราะถูกหมัดแมวกัดนั้นแพทย์ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเกิดจากโรคประจำตัวซึ่งก็ยังไม่พบว่าหมัดแมวเป็นสาเหตุแต่อย่างใดครับแต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนเรื่องหมัดแมวกัดคนถึงตายนี่เป็นยังไงครับหมัดแมวจริงๆแล้วกัดคนไม่ได้อันตรายถึงตายนะครับเพียงแต่ว่ากัดคนแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อเกิดโรคตามมาในคนแต่โรคต่างๆนั้นเป็นโรคที่ไม่รุนแรงสามารถจะรักษาให้หายขาดได้ครับเรียนรู้ภัยอันตรายรอบตัวด้วยความตระหนักอย่างไม่ตระหนกนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คข้อมูลให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยแชร์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์